วัสดีครับจากร้าน TD Shop นะครับซื้อขายโดรนมือหนึ่งมือสองร่มเกล้านะครับวันนี้นะครับผมมาทำการทดสอบนะครับเป็น DJI Phantom 3 Pro นะครับแบตเตอรี่2ก้อนนะครับสำหรับชุดนี้พร้อมกระเป๋าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในชุดนะครับมีอะไรบ้างนะครับเปิดมานะครับนี่นะครับเปิดมาก็จะเป็นสวยๆอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีรีโมทนะครับแบตเตอรี่2ก้อนนะครับมีใบพัด1ชุดนะครับแล้วก็จะมีชุดอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวลำกันก่อนนะครับตัวลำนะครับสภาพสวยเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีรอยร้าวรอยอะไรที่เขียนเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับสวยๆเลยผมหมุนให้ดูรอบๆนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นไงบ้างครับลำนี้สภาพนะครับ 90% บวกเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตใส่เมมโมรี่ก่อนนะครับนี่ส่วนของตัวลำนะครับต่อไปในส่วนของรีโมทนะครับรีโมท Phantom 3นะครับสภาพดีเลยนะครับสวยๆนะครับแบตเตอรี่นะครับชาร์จมาเต็มนะครับต่อไปนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับชุดนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับเป็นเซลล์แท้นะครับแบตแท้นะครับจะมีนะครับก้อนที่1นะครับ52รอบชาร์จนะครับแบตเตอรี่ชาร์จมาเต็มเลยนะครับก้อนที่2นะครับ70รอบชาร์จนะครับดูใกล้ๆนะครับไม่บวมเลยนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับไม่มีบวมนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นใบพัดนะครับใบพัด1ชุดนะครับใบพัดนะครับ1ชุดนะครับพร้อมถุงใส่นะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับอะแดปเตอร์สายไฟนะครับก็ในชุดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าเคสแข็งนะของ DJI แท้เลยนะครับตัวนี้นะครับในชุดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบบินนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ถอดนะครับตัวล็อกกิมบอลออกนะครับแบบนี้นะครับทำการนะครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับกดให้แน่นนะครับในส่วนของสายเชื่อมต่อนะครับเพื่อนๆนะครับผมไม่มีสายแถมให้นะครับเพื่อนๆใช้เป็นสายชาร์จแบตได้นะครับ USB เสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ต่อไปครับเราจะทำการใส่ใบพัดนะครับในส่วนของสีดำนะครับสังเกตที่ตัวมอเตอร์นะครับแล้วก็ใส่ใบพัดสีดำเข้าไปนะครับในส่วนของสีเทานะครับสังเกตที่มอเตอร์เหมือนกันนะครับจะมีมาร์กบอกนะครับใส่ใบพัดเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะครับทำการเปิดเครื่องนะครับกดที่รีโมทนะครับกด1ทีนะครับแล้วก็กดค้างไว้นะครับตัวลำเหมือนกันนะครับกด1ทีแล้วก็กดค้างไว้นะครับแบบนี้นะครับนะครับหลังจากนะครับที่เรานะครับเสียบสายเชื่อมต่อหน้าจอนะครับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่นะครับก็คือพร้อมบินนะครับด้านบนสีเขียวนะครับ GPS อยู่ที่13 ดวงนะครับตอนนี้อากาศครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกิมบอลกล้องกันนะครับกิมบอลกล้องนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบบินกันเลยนะครับตอนนี้นะครับ GPS อยู่ที่13 ดวงนะครับขึ้นสีเขียวพร้อมบินนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทนะครับนะครับวิธีสตาร์ทนะครับก็มี2วิธีนะวิธีแรกนะครับเลื่อนจอยสติ๊กลงมาเป็นรูปตัว V วิธีที่2ขึ้นออโต้ครับแต่ผมจะทำการสตาร์ทนะครับยังไงครับสตาร์ทก็ปกตินะครับแล้วก็ทำการดันขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับนิ่งๆเลยนะครับGPS นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่15 ดวงนะครับแบตเตอรี่ 95% นะครับไม่มีอะไรโชว์นะครับแบตเตอรี่นะครับคือแบตเตอรี่ปกติดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเดินหน้านะครับเราทำการถอยหลังนะครับไปทางซ้ายนะครับไปทางขวานะครับ
ำการนะครับดึงโดรนขึ้นไปในระยะ30 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะบินนะครับที่ความสูงนะครับ30 เมตรนะครับความสูงตอนนี้อยู่ที่30 เมตรนะครับผมจะทำการเดินหน้านะครับตัวโดรนอยู่ด้านบนนะครับทำการเดินหน้านะครับทำการถอยหลังนะครับไปทางซ้ายนะครับไปทางขวานะครับก็ประมาณนี้ครับหน้าจอปกติครับไม่มีอะไรโชว์นะครับกล้องนิ่งๆเลยนะครับเห็นไหมครับนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมขอทดสอบบินก่อนนะครับนะครับตอนนี้นะครับผมบินนะครับที่ความไกลนะครับ121 เมตรนะครับความสูง45 เมตรครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 57% นะครับ GPS อยู่ที่16 ดวงครับเดี๋ยวผมจะเรียกโดรนกลับมาครับโดยการนะครับกดปุ่ม Return to Home นะครับเราจะกดปุ่มนะครับตรงนี้ครับค้างไว้ครับครับลองดูกันนะครับว่าเขาจะกลับมาตรงตำแหน่งหรือเปล่านะครับตัวโดรนอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนนะครับเขากำลังลงมานะครับตอนนี้เขาจะลงจอดตรงตำแหน่งหรือเปล่ามาดูกันนะครับผมขอยกเลิกก่อนนะครับก็จะมีคาดเคลื่อนอยู่ครับประมาณนะครับ2 เมตรนะครับอันนี้ก็จะมีความคาดเคลื่อนอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับอันนี้หลังจากบินกลับมานะครับก็สภาพสมบูรณ์นะครับบินดีสัญญาณดีนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลงจอดนะครับลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ DJI Phantom 3 Pro ลำนี้นะครับเป็นชุดแบตเตอรี่2 ก้อนพร้อมกระเป๋านะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่ทางเพจร้านนะครับ TD Shop นะครับซื้อขายโดรนมือ1มือ2ลม9นะครับหรือช่องทาง YouTube นะครับ DJI โดรนรูปภาพมุมสูงสตอรี่นะครับส่วน DJI นะครับ Phantom 3 Pro ลำนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 11,500 บาทรวมส่งนะครับหากคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ